ในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมในขณะที่หลายคนกลับจากการพักผ่อนในวันหยุดจอเฮดจากกองพลนาวิกโยธินที่ 3กำลังวิ่งและยิงตลอดสัปดาห์ที่ศูนย์ฝึกอบรมการทำสงครามในป่า Jungle Warfare Training Center ณ แคมป์กอนซาลเวส U.S. Marine 3rd Marine Division นาวิกโยธินสหรัฐกองพลนาวิกโยธินที่ 3เข้าร่วมการแข่งขัน 3rd Marine Division Squad Competition ที่แคมป์ชวาบจังหวัดโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นวันที่ 3-7 มกราคม 2022 การแข่งขันตลอดทั้งสัปดาห์จะทดสอบทักษะการเอาชีวิตรอดในป่ากลยุทธ์พื้นฐานของทหารราบและความเป็นเลิศในการใช้อาวุธนาวิกโยธินผู้ร่วมการแข่งขันทุกนายมาประจำกับกรมนาวิกโยธินที่ 4ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการกรีฑาพลของหน่วยทหารถ่ายภาพโดย U.S. Marine Corps Corporal Josue Marquez 3rd Marine Division ปฏิบัติการเป็นกองกำลังยืนหยัดบนกลุ่มเกาะแรกหรือห่วงโซ่เกาะแรกหมายถึงกลุ่มเกาะกลุ่มแรกในมหาสมุทรแปซิฟิกที่สำคัญจากชายฝั่งแผ่นดินใหญ่ของทวีปเอเชียตะวันออกเพื่อรักษาความปลอดภัยยึดครองหรือปกป้องภูมิประเทศทางทะเลที่สำคัญในการสนับสนุนกองทัพเรือกองกำลังร่วมประเทศคู่สงครามและกองกำลังพันธมิตรเพื่อปฏิเสธและขัดขวางการกระทำของปฏิปักษ์ยุทธศาสตร์โซ่เกาะเป็นแผนยุทธศาสตร์สำหรับกักกันทางทะเลซึ่งเกิดขึ้นครั้งแรกโดยนายจอห์นฟอสเตอร์ดัลเลสรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในปี 1951 ระหว่างสงครามเกาหลีเสนอให้ล้อมรอบสหภาพโซเวียตและจีนที่มีฐานทัพเรือในแปซิฟิกตะวันตกเพื่อฉายอำนาจและจำกัดการเข้าถึงทางทะเลแนวคิดเกาะลูกโซ่ไม่ได้กลายเป็นประเด็นหลักในนโยบายต่างประเทศของอเมริกาในช่วงสงครามเย็นแต่หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตยังคงเป็นจุดสนใจหลักของนักวิเคราะห์ทางการเมืองและการทหารทั้งชาวอเมริกันและจีนมาจนถึงทุกวันนี้สำหรับสหรัฐอเมริกายุทธศาสตร์ลูกโซ่เกาะเป็นส่วนสำคัญของการคาดการณ์กำลังของกองทัพสหรัฐในตะวันออกไกลสำหรับจีนแนวความคิดนี้มีส่วนสำคัญต่อความมั่นคงทางทะเลและความกลัวว่าจะมีการปิดล้อมทางยุทธศาสตร์โดยกองทัพสหรัฐกลยุทธ์ห่วงโซ่เกาะเน้นความสำคัญทางภูมิศาสตร์และยุทธศาสตร์ของไต้หวัน First Island Chain ถูกกำหนดให้เป็นสายโซ่ของเกาะที่เริ่มต้นที่หมู่เกาะคูริลไหลผ่านหมู่เกาะญี่ปุ่นหมู่เกาะริวกิวและไต้หวันทางตะวันตกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะเกาะลูซอนมินโดโรและปาลาวันและสิ้นสุดที่เกาะบอร์เนียวและเคยขยายไปถึงเกาะสปราตลีและชายฝั่งเวียดนามตอนใต้ก่อนสงครามเวียดนามห่วงโซ่นี้ยังทำหน้าที่เป็นเขตแดนทางทะเลระหว่างทะเลจีนตะวันออกกับทะเลฟิลิปปินส์และทะเลจีนใต้และทะเลซูลูที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของประเทศฟิลิปปินส์ First Island Chain เป็นแนวคิดในช่วงสงครามเย็นเพื่อเป็นแนวป้องกันแรกจากการแพร่กระจายอิทธิพลของสหภาพโซเวียตและประเทศสังคมนิยมพันธมิตรในเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จุดกึ่งกลางและส่วนสำคัญของห่วงโซ่แรกและยังคงเป็นอยู่คือไต้หวันเนื่องจากโซ่เกาะประกอบด้วยกลุ่มของพื้นดินซึ่งเรียกอีกอย่างว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการอ้างอิงถึงประเทศไต้หวันกลุ่มเกาะแรกหมายถึงกลุ่มเกาะแรกในมหาสมุทรแปซิฟิกที่สำคัญจากชายฝั่งแผ่นดินใหญ่ของทวีปเอเชียตะวันออกประกอบด้วยหมู่เกาะคูริลกลุ่มเกาะในแคว้นซาฮาลินของประเทศรัสเซียเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างรัสเซียกับญี่ปุ่นตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2หมู่เกาะญี่ปุ่น
หมู่เกาะริวกิวเกาะไต้หวันเดิมมีชื่อว่าเกาะฟอร์โมซาเกาะฟิลิปปินส์ตอนเหนือและเกาะบอร์เนียวดังนั้นจึงขยายตลอดทางจากคาบสมุทรคัมซัตกาทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศรัสเซียถึงคาบสมุทรมาเลย์ทางตะวันตกเฉียงใต้คำจำกัดความบางประการของโซ่เกาะแรกที่ทอดสมออยู่ทางตอนเหนือสุดบนชายฝั่งตะวันออกไกลของรัสเซียทางเหนือของเกาะซาฮาลินโดยเกาะซาฮาลินเป็นจุดเชื่อมต่อแรกในเครือข่ายอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์อีกกลุ่มถือว่าหมู่เกาะอาลูเชียนหมู่เกาะในสหรัฐอเมริกาเป็นจุดเชื่อมต่อแรกทางตะวันออกเฉียงเหนือที่ไกลที่สุดในหมู่เกาะของห่วงโซ่นี้ห่วงโซ่เกาะแรกก่อตัวเป็น1 ใน 3ห่วงโซ่หลักเกี่ยวกับลูกโซ่ของเกาะภายในยุทธศาสตร์ลูกโซ่เกาะเป็นบัญญัติสำคัญในนโยบายต่างประเทศของสหรัฐหมู่เกาะห่วงโซ่กลุ่มแรกส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในน่านน้ำที่อ้างสิทธิ์โดยจีนซึ่งรวมถึงทะเลจีนใต้ภายในเส้นประ9 เส้นและทะเลจีนตะวันออกทางตะวันตกของร่องน้ำโอกินาวา Third Marine Division มีองค์ประกอบรองที่สำคัญ5 หน่วยได้แก่กรมชายฝั่งนาวิกโยธินที่3 Third Marine Littoral Regiment ตั้งอยู่ในฮาวายและกรมนาวิกโยธินที่12 12th Marine Regiment กรมอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองพลนาวิกโยธินที่3เป็นกรมทหารปืนใหญ่ของนาวิกโยธินสหรัฐมีชื่อเล่นว่าสายฟ้าและเหล็กซึ่งตั้งอยู่ที่ค่าย Smedley Butler โอกินาวาประเทศญี่ปุ่นกรมนาวิกโยธินที่4 4th Marine Regiment เป็นกรมทหารราบของนาวิกโยธินตั้งอยู่ที่แคมป์ชวาบในโอกินาวากองพันลาดตระเวนที่3 Third Reconnaissance Battalion ปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกเพื่อสนับสนุนกองพลนาวิกโยธินที่3และกองบัญชาการกองพันที่ตั้งอยู่ในโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2011 องค์ประกอบของ Third Marine Division ได้เข้าร่วมปฏิบัติการเสรีภาพในอิรักจาก 2004 ถึง 2014 ได้เข้าร่วมปฏิบัติการเสรีภาพที่ยั่งยืนในอัฟกานิสถานตั้งแต่มีนาคมถึงพฤษภาคม 2011 หน่วยใต้บังคับบัญชาการของกองพลได้เข้าร่วมในการปฏิบัติการบรรเทาทุกข์ด้านมนุษยธรรมร่วมกันใน Operation Tomodachi อันเนื่องมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและสึนามิในโทโฮคุประเทศญี่ปุ่น